This is the Standard Podcast, the eye-opening experience for your ears. สวัสดีครับผมบิ๊กบุญและคุณกำลังฟังคำนี้ดีพอดแคสต์สะสมศัพท์กันวลนิดภาษาอังกฤษแข็งแรงกลับมาอีกครั้งกับวินครับสวัสดีวินครับสวัสดีครับเอพิโซดนี้เป็นเอพิโซด4แล้วของซีรีส์ที่ชื่อว่า Find Your Voice ใช่ไหมใช่ครับใช่ไหม ถูกแล้วครับ Alright so if you guys are here obviously you wanna be a better speaker or communicator especially public speaking right yes คือจุดขายของตัว Find Your Voice ก็คือเราไม่ได้ต้องการทำอะไรที่แบบยากมากหรือมีภาพว่าคุณจะต้องไปออก TED Talk ได้หรืออะไรแต่เราต้องการที่จะดึงอะไรสักอย่างที่มีอยู่ในตัวคุณอยู่แล้วให้คุณนำไปใช้ได้ด้วยในชีวิตประจำวันครับเอพิโซดแรกสุดของซีรีส์นี้นะครับเราก็จะให้คุณได้เห็นว่าความกลัวของ Public Speaking คืออะไรแล้วเราจะจัดการมันยังไงนะครับเอพิโซดต่อมาก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับการให้ทุกคนได้เห็นครับว่าสิ่งที่คนที่เป็น Public Speaker เขาทำงานยังไงก็คือเราจะมีการโยนโจทย์สดๆให้กับวินและให้วินพูดทันทีนะครับแล้วเราก็กลับมาแบบแคร็กว่าวิธีการคิดของวินคือยังไงทำไมวินคิดอย่างนี้ทำไมวินเริ่มอย่างนี้นะครับย้อนกลับไปฟังได้เอพิโซดที่3เราว่าด้วยเรื่องของเทคนิค PREP นะครับซึ่งก็คืออะไรครับวินเป็น structure ง่ายๆเพื่อที่จะจัดลำดับเรียบเรียงความคิดของเราโดยเริ่มต้นจาก P แรกก็คือ point ก่อนการ state ว่าประเด็นของเราคืออะไรแล้วก็ให้เหตุผลคือ reason จากการให้เหตุผลเราก็ประกอบด้วยตัวอย่างก็คือ example เสร็จแล้ว P ตัวสุดท้ายก็คือการย้ำ point ที่เราพูดในตอนแรกไปก็เป็น structure ง่ายๆเพื่อที่จะให้เราสามารถที่จะออกตัวได้ประคองตัวได้แล้วก็สามารถจัดลำดับความคิดเราได้point reason example point นั่นเองนะครับแต่ว่าปัญหาก็คือหลายๆคนจะรู้สึกว่าหูยจะให้พูดแบบวินเลย1ความสดๆก็จะบ้าเหรอ2จะให้เรียงแบบนี้ทันทีจะบ้าเหรอนะครับ ก็จะมีความแบบเฮ้ยจะบ้าเหรอเพราะว่าเรายังไม่มีประสบการณ์ในการพูดสดๆขนาดนั้นเพราะฉะนั้นไม่เป็นไรวันนี้นะครับจะเป็นเรื่องของ easy PREP exercise เพื่อจะให้คุณได้เห็นว่าเฮ้ยจริงๆแล้วเนี่ยเอาคำว่า impromptu ออกไปก่อนนะครับแล้วเรามาทำความเข้าใจว่าการ form PREP ในใจในหัวของเราเนี่ยนะทำอย่างไรแล้วมันจริงๆเป็นสิ่งที่ง่ายมากนะครับอยากให้ทุกคนทำไปพร้อมๆกันถ้าเกิดคุณดูอยู่บน YouTube นะครับเราจะขึ้นให้เห็นสดๆเลยว่าวิธีการคิดของเราเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับมาดูไปพร้อมๆกันวันนี้เรามีตัวละครนะครับซึ่งเป็นน้องๆที่จะเข้ามาเป็นเขาเรียกอะไรวะเป็นหนูทดลองเหรอ มันฟังดูน่ารักหรือว่าอะไรยังไงก็ไม่ทราบนะครับแต่ว่าจะเข้ามาทดลองนะครับใช้ PREP ในการ form opinion แล้วก็พูดออกไปสดๆนะครับวันนี้เรามีน้องปันเป็นรายแรกเลยครับสวัสดีครับปันสวัสดีครับผมวันนี้มาในฐานะของคนที่จะมาทำ exercise สดๆเนาะ ใช่แล้วครับโอเค PREP ครับจริงๆปันก็ได้ลองทำสิ่งนี้มาแล้วนะแบบนอกรอบใช่ครับคิดว่ามันยากง่ายอย่างไรครับมันคิดว่ามันค่อนข้างง่ายพอสมควรนะครับในแง่ของว่าเราแค่หาเหตุผลอะไรมาก็ได้เพื่อที่จะมาคล้ายๆแบบปรุงให้มันเป็น speech ของเราอะไรเงี้ยครับเพราะสุดท้ายแล้วมันก็คือมาจากตัวของเราเพราะฉะนั้นพอเรามีคีย์เวิร์ดอะไรสักอย่างแล้วมัน pop up อะไรมาเราก็แค่พูดให้มันอยู่ในกำหลอบของแบบ reason example อะไรพวกนี้ได้PREP จะทำงานอย่างไรกับ speech ที่ปันกำลังพยายามจะ deliver นะครับเราจะมาทำงานร่วมกันบนโต๊ะนี้เลยนะครับเอาล่ะมาดูกันเลยครับว่าสิ่งที่เราสามารถจะช่วยปันได้คืออะไรวินครับขอท็อปิกสัก1อย่างครับเอาสักคำหนึ่งเลยนะสัก1คำฮะforest okay forest is it with 1 hour or 2 hours 1 hour okay forest ก็คือป่าเนอะโอเคเราจะไปกันทีละอัน PREP okay what could be your point when talking about forest you think I would say like forest is calming okay yeah like that would be my point like is calming yeah yeah okay is that a good point you think Win forest
is calming or forest makes you calm right right You mean- yeah forest right? makes you calm okay นั่นคือ point หรือว่า could it be a reason because I can see that forest make you calm or forest is calming would that be a better reason than a point maybe we can come up with a bigger point than that what do you think I would say it could be both Okay. like in my opinion and แล้วก็ forest is calming and then the reason is like it made me feel calm that's why it's calming okay is that okay for you it's What do you okay I think? mean it's personal right Okay. that forest makes you calm like when you think of forest you think of peace tranquility things like that right Yeah. and then now you can give your reasons right for Yeah. why it makes you feel that way yeah So the point being forest is calming and the reason because forest makes me calm yeah right okay I'm gonna change to me so would we like to elaborate on that a little or is that enough for the reason already no I think we should like why does it makes you feel calm something like that so like, to answer the question why it could be a part of the reason right yeah okay so would like to go on it's like the when the like when I think about forest I think about like the woods you know like not really like in Thailand type of forest I would think of like the ones we see in Western movies and stuff like Discovery with Channel. yeah like the big ones like in more of like colder temperature places yeah and the wind the smell the oak tree and stuff like it's just soothing So what I've got so far is because the forest makes me calm and when I think about the forest that's where I'm at right now so things when you think about a forest like when what you see in maybe Discovery Channel or National Yeah. Geographics you start hearing noises of nature that is kind of like soothing for you yeah right okay so I start hearing the noise that what it's like soothing, is soothing yeah that is soothing okay so are we okay on the reason part yeah all right so let's move on to example example would be like when I was like 14 I went to like New Zealand and okay I get to I don't remember like specifically the what the name of the place is or what the forest of the name of the forest is but I remember like just walking with my family in this path that they have and it's just like wow it's it feels like we are connecting with the nature and stuff so that would be like my example Okay. When I was 14, I went to New Zealand. I remember walking with my family in the forest and I feel what was that? Again? feel Connect? yeah I like it's like I finally feel the connection between like us and nature something okay. like that And I finally feel the connection between, right? yeah Us and the nature. yeah Okay. So coming back to the point again, which is forest is calming yeah forest is calming. All right. We have got our speech. So would you like to read the whole thing? okay forest is calming because the forest makes me feel calm when I think about the forest I start hearing the noises which is soothing when I was 14 I went to New Zealand I remember walking with my family in the forest and I finally feel the connection between us and nature therefore forest is calming Okay. So what do you think about the speech? คือถ้าพูดถึงเนื้อหาเนี่ยก็คือ that's the gist of it เลยนะ ก็คือแค่นั้นแหละ แต่ว่าสิ่งที่เราใส่เพิ่มเติมเข้าไปในลักษณะของ public speaking เนี่ยก็คืออาจจะเป็นอารมณ์ของเราส่วนตัวหรืออะไรก็ตามที่มัน
ไอเดียมัน personal สำหรับเราว่าทำไมเวลานึกถึง forest แล้วเราถึงมีความรู้สึกสงบหรืออะไรแบบนี้สำหรับเราอะไรเงี้ยครับแค่นั้นเองแต่ว่าโดยเนื้อหาที่อ่านออกมาเมื่อกี้เนี้ยมันก็ follow ตาม structure ง่ายๆเมื่อกี้อยู่แล้วคือ point ว่า forest เนี่ยมัน calming because forest really makes me calm when I think about forest I start hearing all these noises different sounds that are very soothing like you are really connected to nature what you mentioned and things like that all of those reasons and then you circle back to for all those reasons that is why I think that forest is very calmingรู้สึกไงบ้างปันรู้สึกว่ามัน complete คือแบบอย่างที่พูดไว้ตอนแรกครับคือแบบมันค่อนข้างพอมันเป็นเรื่องของเราหรือว่าพอมันแบบมี structure อย่างนี้เราแค่แบบนี่ไงนี่อันนี้แล้วก็ได้เป็น speech เรียบร้อยแล้วอะไรเงี้ยใช่ซึ่งหลายๆคนอาจจะคิดว่าแบบมันดูไม่มีความ TED Talk นะแต่ that's our point you don't have to think about TED Talk all the time when we mention the word public speaking because you just make your speech and you want to convey the message that really matters to you or have special meaning to you and that's what we want right คือในการ apply กับชีวิตประจำวันของเราครับคือเรายังไม่ต้องนึกภาพไปอะไรที่มันสวยหรูหรือจะต้องฟังแล้วโหโดนมากหรือ รู้สึกว่ามันแบบมันมีประโยชน์กับคนมากหรืออะไรอย่างนั้นแต่เอาแค่ทำให้ประเด็นเราให้ชัดเจนให้ได้ก่อนแล้วเราก็ชัดเจนกับเหตุผลต่างๆด้วยกับตัวอย่างที่เราสามารถยกได้จาก personal experience แล้วเราก็ restate point ตรงนั้นเพื่อที่จะตอกหมุดว่าอันนี้คือสิ่งที่เราได้พูดไปนะอันนี้คือประเด็นของเรานะสิ่งที่ผมชอบจากสปีชของปันเมื่อกี้มันคือ1มันเรียบง่ายแล้วผม connect ได้จริงๆพอเขาพูดถึงความ soothing พูดถึงเสียงขึ้นมาเราจะทำให้เรานึกถึงแบบเสียงที่เราเคยได้ยินในป่ามันเป็นประมาณไหนหรือว่าเวลาที่ปันพูดถึงแบบ family ของเขาขึ้นมามันดู personal แล้วมันก็ทำให้เรานึกถึงเรากับ family ของเราว่าแบบเราเคยไปใช้เวลาอยู่ด้วยกันแบบนี้บ้างหรือเปล่าที่มันทำให้เรา connect กับธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ยซึ่งผมรู้สึกว่ามันดูเรียบง่ายแต่มันโดนความรู้สึกของคนที่มัน relate ได้หมดเลย and that's what I love about his speech even though it sounds very simple yeah สนุกจัง so do you think it's easy enough for everybody to do this I would say so yeah because yeah okay ขอบคุณปันมากครับ ขอบคุณครับต่อไปเราก็จะมีเหยื่อรายที่สองไม่ใช่เหยื่อสิเป็นผู้ที่แบบเข้าร่วมทำ exercise กับเรานะครับน้องจีนั่นเอง Hi สวัสดีค่ะตื่นเต้นไหมครับตื่นเต้นมากไม่ต้องเลยจริงๆน้องจีก็ทำแบบฝึกหัดนี้มาแล้วเนาะค่ะรู้สึกว่ามันยากง่ายยังไงบ้างรู้สึกว่าสำหรับจีไม่ได้ยากขนาดนั้นแต่รู้สึกมีความยากตรงที่ว่าเราอยากทำให้มันดีโอเค so let's see if you can nail this okay วินครับขอโจทย์1 คำครับ Okay so the word for น้องจี is city city okay เราเริ่มต้นจาก P ก่อน so what would be your point when it comes to the word city what would be your main message my point would be I don't like to live in the city because it's very loud and crowded okay so I think we already got P and R right I don't like to live in the city so that's your point and the reason is because it's what loud and crowded okay example you think that's enough and is it okay for P and R yeah so I think it's a very good example of how your point can be very simple it can pertain maybe only to yourself yeah right so the point is very simple so I don't like to live in the city and the reason being that cities are hectic they're chaotic it's crowded those will be your supporting reasons right but she used loud and crowded which is good are you happy with your choice of words do you want to change anything I mean my example it's gonna be really hard for me to like find an example for that but yeah I think I'm good with that okay so what could be a good example for this topic so maybe you could think about some incidents where you really felt like
I don't like it you know I don't like this part of being in the city it's like a time where maybe you were trying to cross the road or just looking for things to eat and generally anything that makes you feel that way about being in a city น้องจีคิดถึงเรื่องราวหรือสถานการณ์อะไรขึ้นมาได้บ้างไหมน่าจะคิดถึงตอนแบบไปปาร์ตี้ค่ะ that's interesting already partying in the city I can remember like before COVID you know people always went to this one club you know it's so crowded but everybody has to go there and you know I just hate waiting in lines for like the bouncer to let us in but like comparing to like clubs in like Chiang Mai or whatever like more like a urban areas you know it's more chill you don't have to wait in lines also in comparison with other places yeah okay so how do we want to phrase word this that how do you want to word it because so far I've got I don't like to live in the city because it's loud and crowded for example yeah we could go there yeah for example when you're going to clubs you have to wait in line because so the example is actually very good but when you are you know giving a speech or talking about it you can just talk about that experience of your own like so you don't have to phrase it in a way that makes your listener feel like so normally if it's this then this happens it's just about you and your experience so for example I can think about one particular night that I was waiting in line to get into a club รู้สึกยังไงอะไรอย่างงี้ใช่ไหม yes. เกิดอะไรขึ้น and I remember feeling so and so oh okay alright let me rephrase it okay for example last Halloween I waited in line 2 hours to get into the club but then there were it was overcrowded and I can't get in so I had to move to another club okay last Halloween I waited in line to get into the club and it took me 2 hours it took me 2 hours to get in and did you even get in I didn't even get in okay so oh my god it's embarrassing didn't even get in okay and then what so I had to go to my other club that I didn't want to as much other club that I didn't want to go as much okay all right so coming back to the last P and that's or why do you want to make it say differently or do you recommend we stick with the same statement I mean you can but just always remember that you can always fall back to just restating your point simply okay repeating what you said in the beginning okay so so that's why I don't like living in the city so that's why I don't like living in the city okay so now you like say the whole speech okay so my speech would be I don't like to live in the city because it's loud and crowded. For example, last Halloween, I waited in line to get into the club and it took me 2 hours to get in. And I didn't even get in, so I had to go to another club that I didn't want to as much. So that's why I don't like living in the city. Yay see it's easy right it's easy Oh yeah. I mean yeah แต่เมื่อกี้น้องจีพูดถึง point อันหนึ่งขึ้นมาซึ่งเป็น trap ที่เป็นตัวอย่างที่ดีเหมือนกันว่าบางทีเราอยากให้มันดีเราอยากจะเพราะในความรู้สึกของเราคือเราพูดให้คนหลายคนฟังเราก็เลยอาจจะไม่รู้ตัวพยายามที่จะ generalize reasons หรือ examples ของเรามากเกินไปโดยที่จริงๆแล้วไม่จำเป็นเลยเพราะว่า point เราตั้งแต่ต้นก็คือว่า I don't like to live in the city that's your personal story right and I actually tried to like think of others too แบบตอนแรกใช่ซึ่งมันก็จะยากแหละเพราะเราไม่สามารถพูดแทนทุกคนได้แต่เราพูดแทนตัวเราเองได้
แล้วพอเราดึงประสบการณ์ของเราเองอ่ะเมื่อกี้สังเกตก็คือน้องจีก็สามารถเล่าได้อย่างออกรสมากขึ้นจริงจะสามารถ invest อารมณ์ในสิ่งที่พูดออกไปได้มากขึ้นและเนี่ยแหละอันนี้คือสิ่งที่คนฟังจะ capture ได้มันเป็นแบบ common rookie mistake นะสำหรับคนที่อาจจะไม่ชินกับการที่ mindset ของเราอะพอ public speaking ปั๊บเราจะไปคิดถึงบอกว่าต้องพูดกับผู้คนมากมายแต่เรากำลังจะบอกว่าเล่าจากเรื่องของตัวเองใช่โอ้ cool สนุกจังสนุกมากค่ะ yeah well พอลองอย่างนี้รู้สึกว่ามันก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นเพียงแต่เราก็ต้องแบบเนี่ยพอมี PR EP ให้เกาะมันก็จะกลายเป็นการช่วยเราลำดับเรื่องราวให้มันกระชับแล้วก็มีลำดับที่มีที่มาที่ไปมากขึ้นว้าวสนุกมากค่ะขอบคุณน้องจีครับ ขอบคุณมากค่ะ มาถึงคนที่3ครับสวัสดีครับดิวสวัสดีครับมาเป็นเหยื่อรายสุดท้ายของเรา ที่จะมาร่วมทำ exercise กันสดๆนะครับเพื่อยืนยันให้เห็นว่า PREP is not that difficult if we make it easy right มาดูกันครับว่าดิวจะเจอโจทย์อะไรจากวินนะครับ The word for น้องดิวนะครับ is winter okay what would be the main message for you when it comes to winter? The first thing that comes to my mind is that I feel like winter is like obstacles because it makes you feel like or it makes you think about how it is when there is no obstacles when there is no winter you know มันเหมือนกับว่ามันทำให้ดิวรู้สึกถึงความรู้สึกเมื่อฤดูร้อนที่มันร้อนมากๆอ่ะมันดีเพียงใดเมื่อแบบตอนที่เราได้ไปอยู่ในหน้าหนาวที่มันหนาวมากๆอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะฉะนั้นมันคืออะไรครับ Winter ใช่ไหมเนี่ยมันประเด็นคืออะไรอยากจะพูดว่าฤดูหนาวนั้นมันยังไงฮะมันทำให้เรารู้สึกว่าหน้าร้อนมันดีเพียงใดเมื่อที่มันไม่มี obstacle นั้นมันดีเพียงไรอะไรอย่างเงี้ย so how would you say that So winter makes you appreciate the summertime more. Yeah, right? And it's kind of figurative, right? Or maybe not even necessarily the summertime, but just like non-winter time in general. Yeah. Okay. That's a good point. Winter makes you appreciate the summertime more. Yeah. Okay. And reason? What is the reason? It is because when the winter comes, everything is so dull and is so cold and it makes you think back to the old time when everything is hot as usual and it's nothing like much เพราะฉะนั้น because when the winter comes everything is so dull and cold basically right okay if that's the reason what do you think about his reason It's good. It's good. Okay. So I think we can be even more specifics with the examples maybe and talk about why like from your own experience you feel that way about winter. For me, I used to be a swimmer and when this winter, you know, the water is so cold and it was so like freezing cold and I can like almost cannot bear it, you know, every time I jump into the water. So that is why I kind of appreciate the sunlight, that kind of thing. So can we just put this under the E, like the example? Like for example, I used to be a swimmer, and you can go on, right? Yeah. Okay, so let's do that. For example, I used to be a swimmer. And I really enjoy swimming. Swimming is maybe one of your hobbies also. You enjoy it. And it's one of the things that you cannot do or don't enjoy as much during the winter time. And that's one thing you just cannot do during the winter time. During winter. And this enough or maybe you want to okay so coming back to the point
I hate winter That is actually a much very hook straight to the is point it too aggressive no okay all right you could actually come out and just say that in the beginning I hate winter yeah and you know what when you say winter makes you appreciate the summertime more I think that could be a very good reason instead of the point and you can use I hate winter as your point Okay, let's do that. I think. yeah okay what do you think Yeah, can we yeah. do that okay we can do that more okay and when okay so I hate winter so and then coming back to the same thing right I really hate winter can we do that Yeah, I think that's fun. okay That's fun. all right so okay you got the speech let's do it I hate winter because winter makes me appreciate the summer time more. When the winter comes, everything is so dull and cold. Let me give you some example. I used to be a swimmer and I really enjoy swimming. And that is one thing that you just cannot do during winter. So I really hate winter. Very good okay so what do you think about the PREP exercise Yeah, I think coming up with a good P is kind of hard, but if you can come up with one, I think that is a very เป็นแบบจุดเริ่มต้นที่ดีมากๆครับและหลายอย่างมันก็น่าจะตามมาได้ง่ายขึ้น มันเหมือน P มันเป็นกระบวนการในการหา P มันเป็นอะไรที่ต้องเรียนรู้ต้องค่อยๆใช้ประสบการณ์เหมือนกัน เพราะว่ามันเริ่มต้นจากความรู้สึกเสมอว่า จริงครับ เฮ้ยเรารู้สึกแบบนี้แล้วเรานึกถึงอะไรต่อทำไมสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกแบบนี้คืออะไรแล้วถ้าเราทำตรงนี้บ่อยๆเนี่ยเดี๋ยว point ตรงเนี้ยเหมือนเมื่อกี้เราอาจจะต้องใช้เวลาหน่อย ครับ กว่าจะกลับมาเพื่อที่จะเฮ้ย point เราคือจะเฟรมมันยังไงดี มันคือการ describe ความรู้สึกเราแหละ describe สิ่งที่เป็น personal experience ของเรา อยากจะไฮไลท์อีกอย่างหนึ่งด้วยว่าแบบอันนี้เป็นตัวอย่างที่ดีมากเลยว่าการเอา personal experience มามันสามารถ work for you ได้ ถึงแม้ว่าเมื่อกี้ผมฟังตอนแรกเนี่ยผมเรียกว่าไม่ชอบ winter แล้วก็แบบ appreciate summer time ตอนที่มันแบบ hot นนเรารู้สึกไม่เห็นด้วยมากเลย เรารู้สึกเฮ้ยฉันไม่ได้รู้สึกแบบนั้นแต่ว่า Same here มันก็ทำให้เราสงสัยและ curious to แบบ hear from you แล้วว่าเฮ้ยถ้างั้นคุณมีเหตุผลอะไรถ้างั้นอะไรประสบการณ์ส่วนตัวอะไรที่ทำให้รู้สึกแบบนั้น แล้วเมื่อกี้ปฏิกิริยาของพี่กับวินเนี่ยมันจะ represent audience ของดิวได้เลยคือพอดิวพูดขึ้นมาว่า I used to be a swimmer เราก็จะทันทีคือแบบโอเคเข้าใจแล้วว่าทำไมคุณถึงเกลียดฤดูหนาวขนาดนั้น มันจะมีวันที่แบบว่าต้องซ้อมเช้า 7 โมง แล้วคือแบบ it's freezing cold คือจุดแรกที่แบบกระโดดลงน้ำอะคือแบบทุกอย่างคือชาไปหมดเลย ชอบที่วินบอกว่ามันเป็นตัวอย่างที่ดีมากแล้วมันคือสิ่งที่คนฟังไม่เห็นด้วยอะ ใช่ ว่า I hate winter why because I love winter แต่ว่าพอ as you go on we can see the reason why and we really see where you're coming from because you used to be a swimmer of course you would hate winter because the water is freezing right yeah ก็เป็นการค่อยๆแบบค่อยๆเล่าเรื่องที่ดีเนาะใช่อย่างเมื่อกี้เป็นเรื่องที่ดีมากเลยแล้วมันเป็น trap คล้ายๆกับก่อนหน้านี้ด้วยคือเราพยายามที่จะ generalize story ของเรามากเกินไปพยายามที่จะพูดในสิ่งที่แบบน่าจะตรงกับสิ่งที่เขาอาจจะอยากได้ยินหรืออะไรพวกนี้ซึ่งไม่จำเป็นเลยเราเอาของเราเนี่ยแหละเรารู้สึกว่าพออันแรกเลยที่เราชวนดิวคุยแล้วดิวพูดขึ้นมาว่าฤดูหนาวมันทำให้เรา appreciate หน้าร้อนเนี่ยมันดูเป็นคำพูดที่สวยงามแต่พี่รู้สึกว่าพอคุยไปคุยมา your point being you hate winter you should lead with that มันนั่นต่างหากคือประเด็นที่คุณอยากจะพูดก่อนแล้วมันก็จะตีหัวคนได้ทันทีแล้วค่อยมาบอกว่า well at the end I think winter makes you appreciate the summertime more and I have my reason why I hate winter ซึ่งถ้าคุณไป discover ทีหลังจากที่พูดไปก็ไม่เป็นอะไรนะใช่คุณก็แค่ตบมันในตอนท้ายว่า yeah so as you can probably hear and understand now I hate winter that's the point of all this and I think simple point sometimes is more impactful right จริงครับชอบตรงที่วินพูดได้ว่าหลายๆครั้งสิ่งที่เราคิดขึ้นมาก่อนจะเป็นเรื่องความรู้สึก and that could be a very good point that you can use ขอบคุณครับ ขอบคุณดิวมากครับ ขอบคุณครับ
รู้สึกยังไงครับวินวันนี้การทำแบบ live exercise ผมว่าดีมากเลยนะคือน้องๆแต่ละคนก็จะเป็นเหมือนตัวแทนคนดูตัวแทนคนฟังว่าที่กำลังมีปัญหากับการเรียบเรียงหรือว่าพูดภาษาอังกฤษออกมาซึ่งคือเราอาจจะทำให้มันยากกว่าที่มันควรจะเป็นก็ได้ซึ่ง PREP เนี่ยจะเป็นตัวช่วยให้เราสามารถเริ่มต้นได้แล้วก็ค่อยๆประกอบร่างสิ่งที่เราจะพูดเนี่ยออกมาแล้วค่อยๆเรียนรู้ด้วยที่จะดึงอะไรก็ตามที่เป็น experience ของตัวเราเองที่เป็นความรู้สึกของตัวเราเองแล้วมันจะไหลลื่นออกมาตามธรรมชาติเลยโดยที่คุณจะไม่ถูก distract ว่าคุณจะต้องใช้คำว่าอะไรคุณจะต้องgrammar จะต้องแบบเป๊ะอะไรยังไงไหมคือไม่ต้องเลยก็คือเอา personal experience ของคุณเนี่ยแหละที่เหลือมันจะไหลออกมาเองครับผมชอบตรงที่ PREP มันจะทำให้เราถามตัวเองว่าก้อนความคิดหรือว่าคำที่มันเด้งขึ้นมาในหัวเนี่ยมันคืออะไรใช่เพราะบางทีเนี่ยเราจะเด้งสิ่งที่เรารู้สึกออกมาเต็มไปหมดเลยหรือว่าคำที่เราอยากใช้แต่เราไม่รู้ว่าเราจะเรียบเรียงมันยังไงแต่ถ้าเรามี PREP เกาะเนี่ยมันจะทำให้เราเข้าใจว่าอ๋อโอเคประโยคนี้มันเป็นสิ่งที่เป็นตัวอย่างเนาะเอาไว้ในช่วงตัวอย่างประโยคนี้มันควรจะฮุกเพราะมันเป็น point เอาไว้ตรงฮุกเลยซึ่งจริงๆวินเคยบอกแล้วนะครับว่า1 PREP ไม่จำเป็นต้องเรียงอย่างนี้แต่มันเป็นแบบฝึกหัดครับทำให้คุณเห็นว่าในแต่ละก้อนความคิดของคุณนั้นเนี่ยอะไรคือสิ่งที่เรียกว่า point อะไรคือสิ่งที่เรียกว่าอันนี้คือเหตุผลอะไรคือสิ่งที่เรียกว่าตัวอย่างนะครับแล้วในอนาคตคุณจะเรียบเรียงยังไงก็ตามสบายเลยเพียงแต่ว่าตอนนี้เราอยากให้ลองเล่นกับ PREP ตามลำดับนี้ก่อนนะครับแล้วก็อย่างที่เห็นวันนี้เราไม่ได้ไปหมกมุ่นมากกับคำว่า impromptu ถูกไหมใช่เราคิดแค่ว่าเรามาลองแชร์วิธีการคิดกันว่าทำยังไงเราถึงจะฟอร์มแต่ละ point แต่ละประเด็นแต่ละตัวหนังสือ point reason example point เนี่ยให้มันตรงกับสิ่งที่เราควรอยากจะเล่าได้ให้ structure มันแล้วก็จัดท่าสอให้มันนิดนึงแต่ก่อนคือเราไม่คุ้นชินกับกระบวนการนี้เราก็บอกไม่ถูกว่าไอ้สิ่งนี้มันคืออย่างที่พี่บิ๊กว่าเป็น point หรือมันคือ reason หรือมันคือ example เราก็มา identify ด้วยกันให้ดูว่าอันนี้คือ point นะอันนี้คือ reason นะแล้วเราอยากจะคิดทุกอย่างให้มัน simple เพราะว่าจริงๆเราไม่คิดว่า speech ที่ดีจำเป็นจะต้องใช้คำใหญ่หรือว่าจะต้องดูมีลีลาขนาดนั้นแต่ว่าถ้าเกิดจริงใจและ personal อย่างที่เราเห็นว่าพอจีพูดถึงเรื่องแบบไปต่อแถวในคลับ ต้องไปรอคิวแล้วก็ดิวพูดถึงเรื่องของแบบลงน้ำแล้วมันหนาวมากอะไรประมาณนี้อารมณ์มันมาใช่แล้วมันแหละถูกมันจะทำให้มันแคปเจอร์คนตรงนั้นไม่ใช่จากคำพูดสวยหรูที่คุณปั้นขึ้นมานะครับแต่ว่าสิ่งที่เราอยากให้เจอคือคอนเนคกับตัวตนของคุณนั่นแหละและนี่ก็คือสิ่งที่จะเป็นพาร์ทหนึ่งครับของเวิร์กช็อปที่เรากำลังจะมีในอนาคตนะครับเร็วๆนี้เดี๋ยวจะมาแล้วนะครับแล้วเราก็อยากจะให้คุณมาเป็นส่วนร่วมเกี่ยวกับเวิร์กช็อปนี้มากๆเลยเพราะว่านอกจากจะทำให้คุณสนุกกับการขุดตัวตนของคุณออกมาแล้วถ่ายทอดออกไปในลักษณะของ Public Speaking แล้วมันยังทำให้คุณได้เปิดสวิตช์ปุ่มภาษาอังกฤษซึ่งปกติแล้วเนี่ยเราอาจจะไม่ได้ใช้เยอะขนาดนั้นแต่หลายๆครั้งที่เราลองทำเวิร์กช็อปกันเนี่ยเดี๋ยวให้วินเล่าให้ฟังว่าเราได้ลองซ้อมทำเวิร์กช็อปเนี่ยมา2 ครั้งแล้วกับกลุ่มเป้าหมายที่ต่างๆกันนะครับมีการมานั่งคุยกันเลยแล้วอันนึงที่เราได้ยินจากหลายคนก็คือเขาไม่คิดว่าเขาจะพูดภาษาอังกฤษแบบนี้ได้เพราะปกติเขาไม่ใช้เลยใช่สิ่งที่น่าสนใจคือไม่ใช่แค่คนเดียวพูดด้วยหลายคนพูดว่าเขาก็แปลกใจตัวเองเหมือนกันที่ว่าตอนก่อนจะเริ่มเนี่ยเขามาด้วยความกังวลแต่พอได้ทำได้ลองทำ exercise กับเราไปเนี่ยเขาได้ค้นพบว่าจริงๆก็พูดได้นี่หว่า คือ grammar ผิดถูกบ้างคำอาจจะเลือกใช้คำง่ายๆบ้างแต่สุดท้ายแล้วมันพูดได้สำคัญคือตรงนี้คือมันพูดได้ใช่แล้วเราเริ่มที่จะ activate อะไรบางอย่างที่พี่บิ๊กบอกเป็นกล้ามเนื้อที่เราไม่คุ้นกับการใช้งานมันมาก่อนของการฟังตัวเองฟังว่าเรารู้สึกอะไรยังไงแล้วก็ค่อยๆเรียนรู้ไปด้วยกันว่าจะประกอบร่างมันขึ้นมายังไงเพื่อให้เราสามารถถ่ายทอดสิ่งที่เรารู้สึกเนี่ยออกมาเป็น speech ได้ออกมาเป็น public speaking ได้ใช่ตัวนี้มันสำคัญมากเลยคือมันไม่ใช่แค่แบบพูด whatever พูดในสิ่งที่คมพูดในสิ่งที่เป็นประโยชน์แต่ว่า you get to tell your stories yes and you get to connect with yourself ในลักษณะที่จะกลายเป็นเรื่องที่น่าสนใจสำหรับคนฟังด้วยนั่นคือสิ่งที่เรารู้สึกว่า
เป็น value สูงสุดสำหรับผมนะครับของเวิร์กช็อปนี้เลยแล้วก็เราดีใจที่หลายๆคนที่มาลองเทสเวิร์กช็อปกับเราแล้วเขาได้ในสิ่งที่เราอยากให้เขาจริงๆนะครับเพราะฉะนั้น of course we want you to be a part of this workshop so all of you are invited and please stay tuned for more information on this workshop ซึ่งก็น่าจะมาเร็วๆนี้นะครับวินว่าน่าจะเป็นช่วงแบบปลายเดือนพฤศจิกาหรือต้นเดือนธันวาประมาณนี้นะครับมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของเวิร์กช็อปนี้กันแล้วก็เป็น a better speaker better communicator and of course you get to know yourself more The Standard Podcast Eye Opening for Your Ears